อย่างที่ทราบกันดีว่าชาวโรมันนั้นมีความเชี่ยวชาญในการทำสงครามเป็นอย่างมากทั้งในเชิงกลยุทธ์การจัดกระบวนทัพแบบแผนในการรบและการใช้ศาสตราวุธจนสามารถพิชิตดินแดนต่างๆได้มากมายแผ่ขยายอำนาจไปได้กว้างไกลแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวโรมันนั้นจะไม่เคยผ่านพบกับความพ่ายแพ้เลยเรื่องราวของสงครามที่เราจะนำมาฝากกันนี้เป็นสงคราม5ครั้งที่โรมันนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลไปติดตามกันครับ 1. ยุทธการที่อัลเลีย390 ปีก่อนคริสตกาลโรมันเคยเกือบจะถูกทำลายล้างลงด้วยน้ำมือของพวกกอลที่เข้ามาปล้นสะดมซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลกระทบอย่างมากต่อประวัติศาสตร์และพัฒนาการของโรมันโดยเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นในช่วงต้นของประวัติศาสตร์กรุงโรมขณะนั้นกองกำลังอันแข็งแกร่งของชาวกอลเผ่าซีโนเนสที่มีกำลังถึงกว่า 30,000 คนภายใต้การนำของหัวหน้าเผ่านามเบเรนัสได้บุกเข้าโจมตีคาบสมุทรอิตาลีก่อนจะเข้าปะทะกับทหารโรมันราว 15,000 คนภายใต้การนำของควินตุสซันปิซิอุสลองกัสในห่วงเวลาดังกล่าวหลายพื้นที่ต่างก็ตกอยู่ภายใต้การอพยพและการจู่โจมของชนเผ่าซีโนเนสทางฝ่ายโรมันจึงฉวยโอกาสนี้ประกาศความเป็นปรปักษ์ด้วยการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือชาวอิทัสกันในเมืองครูเซียมเพื่อนบ้านของจักรวรรดิโรมันที่กำลังถูกพวกกอลคุกคามอยู่และหลังจากทูตโรมันสังหารหัวหน้าเผ่าชาวกอลนั้นยิ่งกระตุ้นให้ชาวกอลโกรธแค้นเป็นอย่างมากจึงส่งกองทัพมาญาตราไปกรุงโรมด้วยความเร็วและได้ปะทะกับทัพโรมันในสนามรบณจุดที่แม่น้ำอัลเลียไหลมาบรรจบกับแม่น้ำไทเบอร์ไม่ไกลจากกรุงโรมโดยกองทัพกอลนั้นประกอบไปด้วยนักรบชนเผ่าที่ดุร้ายเป็นชายชะกันที่มีพละกำลังมหาศาลตรงข้ามกับกองทัพโรมันที่ประกอบไปด้วยกองกำลังทหารราบที่เกณฑ์มาจากพลเมืองการสู้รบดำเนินต่อไปจนกระทั่งกองทัพโรมันนั้นถูกบังคับให้ถอยร่นไปยังริมฝั่งแม่น้ำไทเบอร์เป็นเหตุให้พลทหารหลายคนเสียชีวิตจากการจมน้ำอีกทั้งอาวุธของโรมันแตกหักเสียหายได้ง่ายส่งผลให้ทัพกอลได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์และง่ายดายในที่สุดโดยหลังจากกองทัพโรมันแตกพ่ายชาวกอลก็สามารถบุกยึดกรุงโรมได้สำเร็จซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่กรุงโรมถูกยึดครองในประวัติศาสตร์โรมันคงเหลือเพียงเนินเขาคาปิโตลิเนประการด่านสุดท้ายของฝ่ายโรมันที่ยังคงสามารถยืนหยัดต้านทานการโจมตีปิดล้อมของพวกกอลได้อย่างไรก็ตามฝ่ายโรมันเองก็ถือเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะถูกปิดล้อมและไม่สามารถชิงกรุงโรมคืนมาได้เช่นกันเป็นเหตุให้ในท้ายที่สุดชาวโรมันต้องยอมนำทองคำหนัก 1,000 ปอนด์หรือประมาณ450 กิโลกรัมให้พวกกอลเพื่อซื้อเมืองหลวงกลับคืนมาความอัปยศอดสูที่ชาวโรมันได้เผชิญครั้งนี้ได้อย่างรากลึกภายในจิตใจของชาวโรมันและเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความขัดแย้งระหว่างชาวโรมันกับชาวเคลต์เหนือโดยเฉพาะพวกกอลอย่างต่อเนื่องในเวลาต่อมา 2. ยุทธการที่กันไน216 ปีก่อนคริสตกาลยุทธการที่กันไนเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญในสงครามพิวนิกครั้งที่ 2 ระหว่างโรมและคาร์เทจเพื่อชิงอำนาจเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตกและอาจเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โรมันครั้งนั้นนายพลฮันนิบาลแห่งคาร์เทจเป็นผู้นำกองกำลังผสมกับทหารราบ 40,000 นายกับทหารม้า 10,000 นายที่มีเชื้อสายชาวแอฟริกันสเปนกอลและแบริเอริกเผชิญหน้ากับกงสุลโรมัน2 คนที่เป็นผู้นำกองทัพพลเมืองโรมันจำนวนมากรวม8 กองตลอดจนกองกำลังพันธมิตรรวมนายทหารทั้งสิ้นราว 86,000 นายซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดของโรมันการรุกรานเริ่มต้นเมื่อราว218 ปีก่อนคริสตกาลกองทัพคาร์เทจออกเดินทางจากอาณาเขตของตนในสเปนลัดเลาะมาตามเทือกเขาแอลป์และนำพาสงครามมาเยือนในพื้นที่ที่เปรียบดังสนามหลังบ้านของกรุงโรมฝ่ายโรมันที่พ่ายแพ้ในการต่อสู้หลายครั้งกระหายในชัยชนะต้องคว้าชัยในสนามรบที่สมรภูมิกันไนมาให้ได้จึงพยายามทุ่มเททุกวิถีทางแต่ฝ่ายคาร์เทจที่มีนายพลฮันนิบาลบัญชาการอยู่ก็ได้แสดงการใช้กลยุทธ์ตีโอบล้อมอันโด่งดังจนถูกบันทึกว่าเป็นการสังหารหมู่ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์โรมันส่งผลให้โรมันนั้นพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงสูญเสียทั้งกงสุลและทหารหัวกะทิไปก่อนที่การสู้รบจะสิ้นสุดลงอันที่จริงการต่อสู้ครั้งนี้ฝ่ายโรมันได้เลือกใช้นายพลและกองกำลังที่เหนือกว่าของคาร์เทจทำให้การพ่ายแพ้ของฝ่ายโรมันกลายเป็นหายนะที่ยากจะหาใครเทียบได้มีความเสียหายมากกว่าคู่ต่อสู้ถึงเกือบ10 เท่ามีรายงานว่าทหารโรมันที่สามารถหลบหนีออกมาได้มีไม่ถึง 7,000 นาย
และทหารโรมัน 10,000 นายที่เหลือไว้ปกป้องค่ายก็ถูกจับกุมส่วนฝ่ายคาร์เทจคาดว่าสูญเสียกองกำลังไปประมาณ 8,000 นายเท่านั้น 3. ยุทธการที่คารี53 ปีก่อนคริสตกาลการรบที่คารีเป็นการปะทะกันระหว่างฝ่ายโรมันที่นำโดยพ่อลูกมาร์กุส ลิกินิอุส กัสซุสแม่ทัพนักการเมืองและชายที่ร่ำรวยที่สุดในกรุงโรมกับลูกชายซึ่งเป็นผู้บัญชาการมากความสามารถอย่างพับลิอุส ลิกินิอุส กัสซุสผู้นำกองกำลังทหารโรมันจำนวน 34,000 นายกองทหารม้าอย่างน้อย 4,000 นายและกองกำลังเสริมอีกกว่า 4,000 นายเผชิญหน้ากับฝ่ายพาเทียที่นำโดยซูเรนาแม่ทัพชั้นยอดที่มีกองกำลังน้อยกว่าราว 10,000 นายความขัดแย้งครั้งนี้เกิดจากการที่กัสซุสพยายามใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งภายในราชวงศ์พาเทียแต่ท้ายที่สุดแล้วฝ่ายโรมันกลับเป็นฝ่ายที่ถูกรุกไล่ให้ออกไปอยู่ในทะเลทรายทำให้ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนระอุและขาดแคลนน้ำประกอบกับถูกโจมตีอย่างไม่ลดละส่งผลให้กองกำลังโรมันถูกทำลายล้างเกือบทั้งหมดด้วยยุทธวิธีที่เหนือกว่าของอีกฝ่ายรวมไปถึงฝีมือการยิงธนูที่รวดเร็วและคล่องแคล่วของพลธนูพาเทียที่สามารถสังหารทหารโรมันจำนวนมากได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วและแม้จะมีผู้รอดชีวิตแต่ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต่อสู้ต่อไปได้มีการบันทึกว่าฝ่ายผู้นำทัพโรมันอย่างกัสซุสผู้เป็นลูกนั้นชิงฆ่าตัวตายเพื่อหลีกหนีความอับอายจากการถูกจับกุมในขณะที่กัสซุสผู้พ่อยังคงถูกพลธนูรุมล้อมและไม่สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือได้ท้ายที่สุดฝ่ายโรมันถูกบังคับให้ล่าถอยในตอนกลางคืนพร้อมกับละทิ้งผู้บาดเจ็บไว้โดยมีทหารโรมันประมาณ 15,000 นายเท่านั้นที่สามารถเดินทางกลับไปยังคารีได้โดยสภาพกองทัพที่พังทลายกัสซุสถูกหลอกให้ไปเจรจากับซูเรนาก่อนที่เขาจะถูกทรยศและถูกสังหารศีรษะและมือของชายที่ร่ำรวยที่สุดในกรุงโรมถูกส่งไปให้เป็นรางวัลให้กับกษัตริย์แห่งพาเทียซึ่งการสูญเสียกัสซุสไปในครั้งนี้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของโรมันไปตลอดกาลและมีผลโดยตรงต่อสงครามกลางเมืองโรมันระหว่างซีซ่ากับแม่ทัพปอมเปในเวลาต่อมา 4. ยุทธการที่ป่าทอยโทบวกคริสต์ศักราชที่ 9 เมื่อครั้งโรมันอยู่ภายใต้การปกครองของอัลกุสตุสจักรพรรดิองค์แรกของจักรวรรดิขณะนั้นแม่ทัพนามว่าปูบลิอุส ควินติลิอุส วารุสพร้อมกับกองทหารโรมัน3กองกับทหารพันธมิตรต่างแดนอีก 20,000 นายได้เข้าปะทะกับสมาพันธ์ชนเผ่าที่ก่อกบฏและแปรพักในแผ่นดินเยอรมันภายใต้การนำของอาร์มินิอุสบุตรชายของหัวหน้าเผ่าเซรุสกีที่เป็นพันธมิตรกันอยู่เดิมแต่ว่ามาหักหลังกันในศึกครั้งนี้ในปีค.ศ. 900 วารุกำลังประสบความสำเร็จอย่างงดงามจากการพิชิตศึกทั่วแม่น้ำไรน์ก่อนที่จะได้รับรายงานเรื่องของการก่อจลาจลในหมู่ชนเผ่าต่างๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการล่อให้กองทัพโรมันมาติดกับฝ่ายวารุสนำกองทัพโรมันเดินทัพผ่านภูมิประเทศที่ไม่รู้จักเพื่อไปปราบจลาจลแน่นอนว่ามีผู้ที่รู้เท่าทันหลุมพรางนี้และพยายามกล่าวเตือนแต่แม่ทัพโรมันเพิกเฉยต่อคำเตือนและเลือกที่จะศรัทธาในพันธมิตรชาวเผ่าเซรุสกีต่อไปโดยไม่ทราบว่าขณะนั้นอาร์มินิอุสแยกตัวออกจากกองทัพเพื่อไปสมทบกับแนวร่วมชนเผ่าเยอรมันที่ไม่พอใจและต้องการแก้แค้นผู้รุกรานชาวโรมันกองทัพโรมันเดินทัพผ่านภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบและอันตรายสภาพอากาศที่เลวร้ายและเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนทำให้ทหารโรมันเดินทัพด้วยความยากลำบากต่อมาสถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกเมื่อถูกซุ่มโจมตีตลอดแนวรบชาวโรมันถูกนักรบเยอรมันขนาบทั้งสองข้างแล้วเคลื่องหอกและยิงลูกธนูใส่สร้างความเสียหายอย่างมากและทำให้เดินทัพต่อไปไม่ได้และแม้ว่าจะถางป่าให้เป็นพื้นที่เปิดโล่งมากขึ้นและสร้างค่ายป้องกันขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้โรมันรอดพ้นจากสถานการณ์อันตรายนี้ได้ท้ายที่สุดวารุสตระหนักได้ว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆไม่มีใครมาช่วยพลิกสถานการณ์นี้ได้ด้วยความสิ้นหวังและความอับอายวารุสจึงปลิดชีพตนเองเพื่อหลีกหนีการถูกจับกุมส่วนบรรดาทหารโรมันที่ถูกจับตัวไปหลายคนก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายแทนที่จะต้องทนทุกข์กับการถูกบูชายันในพิธีกรรมของชนเผ่านอกรีดความพ่ายแพ้ครั้งนี้ถือเป็นรอยด่างพร้อยในระบบจักรวรรดิใหม่ภายใต้การนำของอัลกุตุสที่เดิมยกย่องให้เป็นช่วงเวลาแห่งสันติภาพและความสำเร็จซึ่งบันทึกประวัติศาสตร์ได้บรรยายการตอบสนองต่อความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของจักรพรรดิโรมันไว้ว่าอัลกุสตุสผู้ไม่ยอมแพ้เอาหัวโขกกำแพงขณะรับฟังข่าวความสูญเสียที่ป่าทอยโทบวกพร้อมกับคร่ำครวญถึงแม่ทัพวารุสและกองทหารที่เพลียงพล้ำในการศึกครั้งนี้ 5. ยุทธการที่เอเดรียโนเปิล
การต่อสู้ที่เอเดรียโนเปิลเกิดขึ้นในช่วงที่จักรวรรดิโรมันเริ่มแยกออกเป็นฝ่ายตะวันออกและตะวันตกโดยเป็นความขัดแย้งในฝั่งตะวันออกระหว่างจักรพรรดิวาเลนส์กับชนเผ่าเยอรมันชาวออสโตกอธและชาววิสิกอธภายใต้การนำของฟริติเกิลหัวหน้าชาวกอธเผ่าเทอร์วิงกิจุดเริ่มต้นเกิดจากชาวกอธยื่นคำร้องต่อจักรวรรดิตะวันออกขอข้ามแม่น้ำดานูบเข้ามาตั้งถิ่นฐานในปี 376 ซึ่งจักรพรรดิวาเลนส์เล็งเห็นถึงศักยภาพที่จะให้ชาวกอธมาทำหน้าที่กันชนบริเวณชายแดนจึงยอมให้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนได้โดยไม่ทันได้ตระหนักว่าชาวกอธจะก่อจลาจลครั้งใหญ่ในเวลาต่อมาก่อนการรบที่เอเดรียโนเปิลทั้งสองฝ่ายปะทะกันมาหลายครั้งแล้วจนกระทั่งในปี 378 จักรพรรดิวาเลนส์ตัดสินใจนำกองทัพด้วยตัวเองภายใต้การสนับสนุนจากโรมันตะวันตกของจักรพรรดิกลาเชียนที่มีศักดิ์เป็นญาติกันในขณะที่จักรพรรดิวาเลนส์สั่งเคลื่อนพลจากชายแดนตะวันออกเพื่อไปเผชิญหน้ากับชาวกอธทรงได้ยินว่ากองกำลังอีกฝ่ายนั้นมีไม่มากราว 10,000 คนเท่านั้นจักรพรรดิวาเลนส์จึงปฏิเสธที่จะรอกองทัพจากโรมันตะวันตกตัดสินใจเดินหน้าไปคว้าชัยชนะมาด้วยตนเองซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมากเนื่องจากจักรพรรดิวาเลนส์ไม่ได้คาดการณ์ว่าฝ่ายศัตรูจะมีกองกำลังเสริมจากชนเผ่าอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่เข้ามาสมทบภายหลังส่งผลให้ในช่วงท้ายของการสู้รบจักรพรรดิวาเลนส์ถูกตัดขาดออกจากกองกำลังทหารและผู้คุ้มกันชั้นยอดที่หนีออกจากสนามรบไปแล้วกองกำลังโรมันที่มีจำนวนมากกว่ากลับพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิงและมีทหารจำนวนมากล้มตายในสนามรบรวมถึงจักรพรรดิวาเลนส์ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในสนามรบเช่นกันกล่าวได้ว่ากองทัพโรมันตะวันออกสูญเสียกองกำลังไปประมาณ 2/3 จากการรบในยุทธการที่เอเดรียโนเปิลซึ่งไม่ใช่จำนวนที่จะสามารถหาทดแทนได้ง่ายๆท่ามกลางสถานการณ์ที่จักรวรรดิโรมันต้องรับมือกับการรุกรานตามแนวชายแดนหลายแห่งการพ่ายแพ้ครั้งนี้จึงเป็นหายนะครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์โรมันอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งยังมีผลเชื่อมโยงไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกอีกด้วย